ทำชุดสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ของเปลี่ยนอันนี้คอมมอนนะฮะ219รัน219นะต้องไปดูตัวมันคือหลักการคือพอเราออนปุ๊บไฟจากตรงนี้จะมาสตาร์ทประมาณ2 วินาทีแล้วก็ปล่อยไปอันนี้เราใช้แรตเตอร์หน่วงเนาะแค่นั้นเองคือพอเสียบปลั๊กปุ๊บอันนี้มันต่อกันอยู่เรียต่อพอผ่านไป2 วินาทีมันเรียจากอันนี้ให้ดูผมใช้สีแดงเป็นต่อไอ้กดสตาร์ทนะแล้วสีนี่คือสถานะกลับผมเปิด power นะดูหลอดสีแดงจะติดก่อนนะติดแดงแล้วก็ดับนะติดใหม่ก็ติดแค่นั้นสตาร์ทแล้วดูใหม่1 2 3พอเปิดปุ๊บแดงก็คือไปสตาร์ทโอเคมาเปิดปุ๊บนะสีแดงก็คือปุ๊บก็คือต่อแล้วก็ปล่อยสีเขียวคือปล่อยสีน้ำเงินปล่อย